ถุดิบก็จะมีพริกกระเทียมมะเขือเทศราชินีแล้วก็ถั่วฝักยาวอันนี้ก็จะเป็นกุ้งที่เราเตรียมไว้นะคะอันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกแล้วก็จะมีแล้วค่ะส้มตำทะเลกุ้งสดปลาแดกยายหน่วยลองชิมกันเลยว่าจะอร่อยหรือเปล่าวันนี้มีทอดหัวกุ้งด้วยนะคะหัวกุ้งชุบแป้งทอดแซ่บเวอร์มาลองกุ้งก่อนดีกว่ากุ้งตัวใหญ่ๆตัวใหญ่แท้ที่เขาปากลุมมันน้ำลายไหลแซ่บคักแบบขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะใส่มือเป็นแสบกุ้งตัวใหญ่ๆมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ลองเห็ดบึงลองเห็ดเล่นๆบึงสิมีผู้บึงนำบอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าขอบคุณค่ะ